ก็ไม่ชอบฟันยาวมากขนาดนั้นก็บอกพี่หมอก็คือแบบไม่ฝืนอะฟันคนไข้คือของคนไข้เรามีหน้าที่แต่งเติมให้เขาสวยมั่นใจในแบบของเขาเพราะว่าความสวยเนี่ยเป็นมุมมองและเป็นความมั่นใจเฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับสวัสดีค่ะกรณ์นะคะเป็นคุณแม่น้องแฝดค่ะ Musicกับ Lyrics ค่ะจริงๆอ่ะคือกรณ์อ่ะทำคอมโพสิตวีเนียร์มาประมาณ5 ปีแล้วค่ะด้านบนส่วนด้านล่างอ่ะทำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่วีเนียร์เพิ่งแบบบูมในไทยเลยค่ะสมัยแบบไม่เมนชั่นละกันที่แบบว่ามันยังไม่ได้คุณภาพขนาดนั้นค่ะซึ่งทั้งบนและล่างเนี่ยผ่านระยะเวลามานานพอสมควรทำให้ขอบเริ่มจะเหลืองค่ะแล้วก็มันมีความด้านดูไม่ธรรมชาติเวลาถ่ายรูปอย่างเงี้ยค่ะแบบถ่ายงานถ่ายรูปอย่างเงี้ยเจอแสงไฟจัดกล้องที่มันชัดมากๆอ่ะเวลายิ้มอ่ะขอบมันจะเหลืองขึ้นมาเลยค่ะก็เลยอยากเปลี่ยนเป็นเซรามิกวีเนียร์ค่ะไม่ค่ะเพราะว่าของกรณ์อ่ะทำเป็นแบบที่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆอ่ะเวอร์ชั่นก่อนจะมาเป็นเวอร์ชั่นเนี้ยเราทำแบบที่ไม่ได้คุณภาพมากซึ่งตัววีเนียร์ค่ะตัวคอมโพสิตวีเนียร์มันจะเขาเรียกว่าดันเหงือกขึ้นไปทำให้เหงือกเนี่ยแดงบวมอักเสบหมดเลยค่ะแล้วก็ต้องไปรื้อออกทั้งหมดรวมถึงว่าไม่สามารถใช้ไหมขัดฟันได้ด้วยในเวอร์ชั่นแรกใช่ค่ะแล้วก็มาเป็นเวอร์ชันที่2ก็คือด้านบนเนี้ยค่ะก็ทำให้ตัวคอมโพสิตวีเนียร์มันเล็กลงไม่ดันเหงือกข้างบนค่ะแล้วก็ใช้ไหมขัดฟันได้แต่ว่ามันก็ยังมีปัญหาเรื่องขอบเหลืองหรือว่าแบบทำให้ยิ้มแล้วไม่มั่นใจอะไรประมาณนี้ค่ะใช่โอเคอันนี้เล่าย้อนกลับไปเลยคือก่อนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแล้วเราว่ายน้ำตั้งแต่เด็กเป็นนักกีฬามาเป็น10 ปีเลยแล้วเราตอนนั้นน่ะยุคก่อนที่เป็นนักกีฬายังเป็นน้ำคลอรีนอยู่ค่ะแล้วคลอรีนมันกัดฟันเพราะว่าเราซ้อมเช้าซ้อมเย็นซ้อมเช้าซ้อมเย็นกัดฟันจนฟันมันบางมากๆแล้วก็ฟันเหลืองด้วยใช่คลอรีนกัดฟันจนฟันเหลืองค่ะแล้วก็ดัดฟันคราวนี้ต้นถอดเหล็กคุณหมอมีกรอฟันอีกมันเลยทำให้ฟันสั้นฟันเหลืองแล้วก็ฟันบางก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นคอมโพสิตวีเนียร์ค่ะในตอนแรกใช่แล้วสมัยนั้นมันไม่มีนวัตกรรมฟอกสีฟันใช่ไหมหรือว่ามันฟอกไม่ได้แล้วเพราะฟันมันบางมากเลยค่ะใช่คือมันบางคือแค่ตอนเป็นนักกีฬาว่ายน้ำคือเสียวฟันแล้วอะขนาดที่แบบอายุแค่แบบว่า10 ขวบอะไรแบบนี้เองใช่นั่นแปลว่าหน้าฟันคือมันก็ไปพอสมควรแล้วค่ะใช่แล้วมีผลอะไรยังไงจริงๆ100%เลยค่ะอันดับแรกคือก่อนมั่นใจมากขึ้นด้วยอันดับที่2คือตอนนั้นก็คือถ่ายโฆษณาแคสโฆษณาคือทุกคนชมหมดเลยแล้วก็แบบได้งานพวกเกี่ยวกับแบบว่ารอยยิ้มอะไรอย่างนี้มากขึ้นใช่งานที่เกี่ยวกับอาหารที่มันจะต้องมีการกัดมีการแบบ close up ฝั่งตรงฟันอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนทักทุกคนชมว่าแบบโอ๊ยฟันสวยจังเลยไปทำอะไรมาอะไรอย่างนี้ค่ะใช่ก็พอทำคอมโพสิตวีเนียร์จริงๆแล้วตอนแรกแบบรู้สึกพอใจมากค่ะกับผลลัพธ์ที่ได้แต่ว่าก็อายุการใช้งานเขามันสั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเขามีการแตกง่ายด้วยอย่างแบบว่าแค่เคี้ยวอะไรแบบแข็งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีโอกาสจะบิ่นจะแตกแล้วก็ต้องไปซ่อมซึ่งแบบว่าก่อนทำงานแบบมีถ่ายงานมีอะไรแบบเนี้ยบางทีมันแตกก่อนวันที่จะไปถ่าย1 วันอย่างเงี้ยคือแบบจิตตกแล้วโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสะดวกกับการใช้ชีวิตของเราพอขอบเริ่มเหลืองด้วยเนี่ยก็คือคิดว่าไม่ได้แล้วต้องหาทำตัวเซรามิกวีเนียร์แล้วก็หาข้อมูลเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะก่อนเห็นว่าคนที่อยู่ในวงการส่วนใหญ่เนาะก็ทำเซรามิกวีเนียร์กันหมดเลยรวมถึงนางงามด้วยแต่ว่ามันก็จะมีหลายเฉดสีมีหลายทรงใช่ไหมคะก็แล้วแต่เราจะเลือกปรึกษากับคุณหมอซึ่งก็แอบกังวลในเรื่องของตัวทรงที่อาจจะแบบใหญ่เกินไปยาวเกินไปแต่อันนั้นอาจจะเป็นความชอบของบุคคลด้วยนะคะแล้วก็เรื่องเฉดสีอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีเฉดสีแบบนางงามใช่ไหมคะก็คือต้องขาวแบบจั๊วไปเลยหรือว่ามีความธรรมชาติดาราก็จะมีความธรรมชาติลงมาหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ศึกษาหลายที่มากๆค่ะอันนี้จริงๆคือดูไว้หลายคลินิกมากเพราะว่าอยากทำกับคุณหมอที่เราเชื่อในฝีมืออยู่แล้วด้วยหมายถึงว่าดูจากรีวิวของคนไข้หรือว่าลูกค้าที่มาทำกับคุณหมอก่อนว่ามีทรงที่ถูกใจก่อนไหมคือแต่ละคุณหมออาจจะถนัดคนละทรงอะไรแบบนี้ค่ะก็ทุกคนก็เก่งแหละแต่ว่าก่อนก็มาลงที่นี่ค่ะใช่ตัดสินใจมาที่ Dental Image นี้ค่ะเพราะว่าเชื่อในฝีมือของคุณหมอค่ะ
ก็พอหลังจากที่ศึกษาหาข้อมูลพอสมควรเกี่ยวกับเซรามิกวีเนียค่ะก็มีความกังวลเรื่องความไม่ธรรมชาติมันจะมีหลายๆคนที่ก่อนเห็นอย่างเงี้ยที่ไปทำเซรามิกวีเนียมาแล้วช่วงแรกจะต้องมีความเหมือนปรับตัวกับเซรามิกวีเนียใหม่ด้วยเหมือนเป็นอวัยวะใหม่ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความยิ้มแปลกๆหรือว่ามันจะดูใช้คำว่าอะไรดีศัพท์วัยรุ่นคือคำว่าโป๊ะการกลัวความโป๊ะนั้นค่ะใช่ชอบความธรรมชาติใช่ค่ะซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอโชคก็เป็นคุณหมอที่ก็รู้สึกว่าทำแล้วธรรมชาตินะก็เลยเลือกมาที่นี่ด้วยค่ะถ้าในใจถ้าแนะนำก็คือยาวขึ้นนิดนึงสวยแล้วก็ฟันจากรูปพัดให้มันเป็นรูปอย่างเงี้ยจะสวยขึ้นจะดูเก็บได้มันไม่บานออกในส่วนตัวนะครับส่วนที่อยากให้เลือกคือความเป็นฟันกระต่ายยังอยากเก็บไว้ไหมถ้าชอบแบบเดิมยิ้มแล้วมั่นใจเหมือนเดิมก็คิดว่าต้องเก็บไว้ทีนี้ถ้าเก็บกระต่ายไว้เนี่ยจุดอื่น2อันเนี้ยก็อาจจะต้องทำตามนี้ไม่ได้พอเป็นกระต่ายเนี่ยมันจะไม่สามารถทำตรงมากได้โอเคเพราะมันจะดูพุ่งยาวออกไปมากเกินไปเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวก็อาจจะให้ยาวขึ้นมานิดนึงแล้วก็เป็นความบานความเป็นพัดเนี่ยอาจจะสอบลงมานิดนึงแค่นั้นแต่ไม่ตรงขนาดนั้นแต่ไม่ตรงมากใช่เพราะว่าความเป็นกระต่ายความเด็กเพราะฉะนั้นเส้นสายที่ออกมาเนี่ยมันจะไม่ใช่ตรงมันจะไม่เป๊ะมันจะไม่ใช่คนที่แมทชัวร์เป๊ะมันจะมีความเด็กๆเล่นๆนะถ้าจะใส่เพิ่มก็อาจพอวันได้ความยาวเสร็จสิ่งที่จะใส่เพิ่มก็คือเรื่องสีปลายฟันให้มันดูมี texture คือไม่เรียบมันจะมีมิตินิดนึงแล้วก็อาจจะให้เขาสเตนสีเทาๆมันจะดูมีความใสเหมือนเป็นปลายฟันถูกต้องก็คือทำประมาณนี้ที่แนะนำแค่นี้น่าจะเพียงพอค่ะหนูกังวลอย่างเดียวคือแบบกลัวยิ้มออกมาแล้วฟันเต็มปากแล้วก็จริงๆสมัยนี้วีเนียบางมากบางแบบบางเหรอแล้วมันแข็งแรงใช่ไหมคะคุณนึกภาพกระเบื้องอย่างเงี้ยมันผ่านคอมเพรสซีฟพอมันยึดเสร็จปุ๊บจบเลยเหมือนฟันธรรมชาติแต่คำว่าแข็งแรงเนี่ยไม่มีอะไรที่ 100% นะเพราะแรงคนเคี้ยวเนี่ยเยอะที่สุดฟันเราเองก็ยังแปลกเลยถูกต้องเพราะฉะนั้นเมื่อทำเสร็จหมอก็จะมีคำแนะนำเสมอว่าหลีกเลี่ยงการเคี้ยวการใช้งานฟันล่างถ้าปลายฟันสั้นลงฟันจะดูสั้นลงนิดนึงอันนี้รับได้นะคะค่ะโอเคชอบกินของเปรี้ยวหรอคะหรือชอบว่ายน้ำเป็นนักกีฬาว่ายน้ำค่ะตั้งแต่เด็กเลยค่ะผมว่ายเป็น10 ปีเลยใช่ไหมแล้วคอลีนมันกัดมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วฟันมันบางมากเนี่ยเห็นปุ๊บมันไม่ใช่ฟันจะพูดว่าไม่ปกติคือมันเป็นลักษณะของฟันที่มันมีการสึกไม่ปกติแต่ตรงนี้ไม่น่าสึกตอนนี้ไม่ได้ว่ายแล้วค่ะโอเคก็จะไม่สึกแล้วอันนี้เป็นรอยกัดของคอลีนนะครับด้านในเพราะว่าเมื่อก่อนตอนเราว่ายเนี่ยถ้าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเนี่ยสมัยนี้เขาจะมีเทรฟูไลน์ให้อมหลังว่ายเพื่อไม่ให้คอลีนมันกัดฟันนะครับเป็นคาแรคเตอร์เฉพาะของคนที่เป็นนักกีฬาว่ายน้ำหรือคนไข้ที่กินของเปรี้ยวหรือบางทีบางคนที่เขากินแล้วเขามีการอ้วกออกมาบ่อยๆเนี่ยก็จะกรดจากลำไส้เราก็จะมาโดนด้านในของฟันพวกนี้ก็จะเป็นรอยสึกแบบนี้นะครับก็เลยถามว่าเพราะมีผลต่อการเลือกแนวทางการรักษาเพราะตรงนี้มันถ้ามันเป็นต่อใช่ไหมคะมันก่อโรคแต่ทีนี้ถ้าเราไม่ว่ายน้ำแล้วหยุดแล้วอันนี้ไม่จำเป็นนะคะรู้สึกว่าเลือกคุณหมอไม่ผิดคนเลยค่ะคุณหมอโชคให้อิสระในการเลือกแบบฟันมากๆเลยอย่างของกรแบบนี้ค่ะคือกรพอใจกับแบบฟันเดิมอยู่แล้วอยากจะยึดแบบฟันเดิมเป็นหลักซึ่งคุณหมอก็โอเคให้สิทธิ์นั้นค่ะแต่ว่าก็จะมีการแนะนำในทุกๆความคิดเห็นที่จะทำให้มันดูดีขึ้นในมิติอื่นหรือว่าในมุมอื่นที่กรแบบว่าอาจจะไม่ทราบมาก่อนอะไรแบบนี้ค่ะซึ่งก็ทำให้ก่อนเปลี่ยนใจนิดนึงด้วยนะจากตอนแรกที่แบบว่าอยากจะเอาตามเดิมเลย 100% แต่ว่าก็มีการแบบว่ามาเจอกันตรงกลางระหว่างคุณหมอกับตัวกรค่ะซึ่งก็เดี๋ยวรอดูมอกอัพของรอบหน้าที่จะเจอคุณหมอด้วยว่าจะเป็นยังไงฟันเราคู่หน้าเนี่ยมันจะมีลักษณะที่บานออกเราปรับเส้นตรงนี้ให้ตรงขึ้นแล้วก็ปรับระนาบให้มันเท่ากันส่วนซี่ที่2เนี่ยที่ยังอยากให้มันมีสเต็ปก็คืออันนี้เด่นอันนี้ถอยหลังให้รู้สึกว่าคู่นี้มันเด่นขึ้นแล้วมันเหมือนกระต่ายเป็นลักษณะของคนที่มีอายุน้อยส่วนเขี้ยวให้ดูคมแล้วก็ชัดขึ้นอันนี้เดี๋ยวลองม็อกอัพเข้าไปในปากเราดู
ถ้าเข้าแล้วเราชอบหรืออยากปรับตรงไหนบอกได้ โอเค นะครับ คุณหมอคะวันนี้ที่ใส่ตรงมอเข้าไปอ่ะแล้วเรายังใส่ในกับอันเก่าได้ไหมคะ ไม่ได้ แล้วอย่างนี้เราทำไง เอามาปะคะ เอามาค่ะ เดี๋ยวผมกอให้มันพอใส่ได้แล้วกัน โอเค ข้างบนใช่ไหมครับ เอามาทั้งคู่เลยค่ะ แต่ว่า ได้เดี๋ยวผมดูให้ ได้ค่ะโหไม่อยากปรับอะไรเลยค่ะ ปรับ ยุ่ง ปลายฟันมีการปรับให้ยาวขึ้นนิดนึง นิดเดียว นิดเดียวจริงๆนะครับ เพราะว่าคีปคาแรคเตอร์ฟันเกือบเดิมไว้ แต่ว่าอย่างที่บอกเก็บดีเทลตรงขอบของซี่ ก็ได้ คู่ห เคี้ น้า ยวด้วย ก็ดูแบบเป็นสาวขึ้น ดูไม่แบบเป็นเด็กน้อยมากจนเกินไป แต่ว่าก็ รู้สึกว่ามันรับกับหน้ามากขึ้น เออ แบบ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฟันมันจะเล็กๆบนหน้าที่แบบว่าเห็นแบบขอบเหงือกอย่างเงี้ย ดูยิ้มแล้วแบบดูเต็มขึ้น ใช่ใช่ใช่ชอบเลยไม่เปลี่ยนอะไรเลยค่ะ ไม่แก้อะไรเลยค่ะ กลับบ้านได้เลยครับ ยัง ไม่เริ่มเลย อันนี้มอกอัพให้ดูเฉยๆเดี๋ยวเราก็สแกนตัวนี้เป็นพี่เป๊ปเนาะ อยากยิ้มดูตัวเองไปเรื่อย ยิ้มเยอะๆเลยนะ ๆ ค เห็น รับ แล้วอยากทำถ้วยไว้ ดูทีนึงนะครับดูแบบ เห็นไหมฟันดูเฮลตี้อ่ะ มันจะทำให้ ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ตัวคนไข้เองตัดสินใจได้ง่ายขึ้นในมุมผมนะ เพราะว่าเวลาเราเหมือนเราแต่งตัวเงี้ยเราก็จะมี reference ถูกไหมฟันแล้วก็มี reference ได้ทีนี้ในมุมผมก็จะอธิบายว่าจุดดีของเราคืออะไร เราอยากแก้ตรงไหน เพราะบางทีคนไข้มาเนี่ยไม่มีปมในใจ แค่อยากให้มัน มี ดี ปม ขึ้น ไหมคะ นะครับถ้าไม่มีปมในใจอยากให้ดีขึ้นคำว่าดีขึ้นสวยแต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมก็เอาภาพคนที่เราชอบที่เขายิ้มแล้วเรารู้สึกเราประมาณเนี้ยสัก3 4 5 คนเราก็จะมาคอมเพลกันว่าเราเหมาะกับอันไหน อันนี้ผมว่าจะเป็นการสโคปงานของความชอบคนไข้ได้ง่ายขึ้นประมาณนี้ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้คือขาวสุดของฟันคนธรรมชาติ อ๋อ ที่ธรรมชาติสร้าง แต่ ว่า ว่าจะมีแบบ bleaching shade เนี่ย โอ้โห วันนี้มันจะขาว เฮ้ยอันนี้มันการเปรี้ยวมากาเยสเลยนี่หว่าเนี่ยฮะ ทำไมถึงไปบอลตลอดเวลา ใช่ อันนี้สีกาฟิโน่อะเวลากินข้าวเรายิ้มอย่างนี้เลย พวกบราซิลชอบแบบนี้นะ มากาเยสแบบเฟมิโนอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับคือในมุมผมคือประมาณสีนี้กับสีเนี้ยที่คนไทยดูธรรมชาติหน่อย แล้วสามารถเทียบได้ไหมคะคุณหมอ ได้ค่ะ อันนี้จะดีกว่า อันนี้เหลืองกว่านิดนึงค่ะ นี่มันคือทุกคนดู นี่มันคือแบบ นี่คือขาวแบบ โอ้โห อย่างนี้ แต่อันนี้ยังมีความใสนะครับ แต่ถ้าเราทำจริงเนี่ย ถ้าอยากขาวกว่านี้คือขาวเท่านี้ แต่บอกคุณหมอว่าขอขาวแล้วทึบ อันนี้มันขาวใสแล้วมันจะดู สวยแล้วค่ะคุณหมอ มันเป็น แล้วแต่คนชอบ มันเป็นความชอบเขาขาวแบบโอ้โหกระดาษมากเลยอ่ะแล้วแต่คนชอบ แต่อันนี้มันไม่ได้อ่ะ อย่าเลยครับ อันนี้มันไม่ได้ 1M1 กำลังสวยครับประมาณ อันนี้ A1 นะอันนี้นะอันนี้อาจจะเหลืองไปหน่อยนะ ใช่ อันนี้ละอันนี้ละอันนึงอันนี้ค่ะ ครับ อันนี้เลยอันนี้ เราจะคุยกันหมดแล้วนะ ที่เหลือ โชคดี เพราะฉีดยาชาแล้วเนี่ย คุยยากพูดยากนะครับ หลังจากทำจะระบบด้วยใช่ไหมคะ ฉีดยาชาเนาะมันจะเป็นรอยเข็มใช่ไหมครับเราจะรวมรอยเข็ม แต่พอหมดยาชาคือหมดแล้ว แต่ที่สำคัญคือระหว่างชาเมื่อทำเสร็จ อย่าพยายามกัดปากตัวเองเล่น คือบางทีเราเผลอ แบบไม่รู้ตัวแล้ว ถูกต้อง เพราะ แล้วพอหมดยาชาจริงโอ้โห เป็นแผลเลย เป็นแผลเลยอันนั้นลำบาก แล้วก็โจ๊กไปก่อน โจ๊กเย็น เย็นด้วยเหรอ ใส่หลอด ไม่ต้องขนาดนั้นสบายๆจริงๆรอหมดยาชาแล้วค่อยกินก็ได้ครับ แต่ว่าวันนี้เราทำใช่ไหมครับ เราจะมีตัวชั่วคราวให้ใส่ ค่ะ ก็คือตัวประมาณนี้แหละ ค่ะ แต่แน่นอนเราใส่ตัวนี้เพื่อเราใส่ตัวจริง มันก็จะไม่ได้แน่นแบบว่า ถูกต้องครับ เราต้องดูแลดี มากๆเลยค ๆ รับ จริงๆ2 วีคนี้อาจจะแบบกินของที่มันอ่อนๆ ไม่กินของอะไรแบบนี้จะ ถูก ดี ต้อง กว่า ครับ ใช่ไหม ถูกต้องอย่างนั้นอยู่แน่นอนนะครับแน่นอนแต่ทำมาเนี่ยเยอะๆยิ่งนอนกัดฟันด้วย ยังไงมันมีโอกาสที่มันจะหลุด
นะครับแต่หลุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ถึงแบบคอขาดบาดตายอ่ะหลุดก็ถ้าไม่เสียวมากบางคนก็จะรอวันยึดเลยก็ได้ หรือจะกลับมาให้เราปิดใหม่ก็ได้พวกนี้มันแค่ชั่วคราวนะครับ อันนี้เราทำแค่ข้างบนก่อนใช่ไหมคะคุณหมอหรือว่าข้างล่างด้วยหรือ เอาบนเลยล่างเลยมั้ย ได้ จะได้ทำทีเดียวเนาะข้างล่างผมไม่ได้ม็อกอัพให้เพราะว่าข้างล่างปกติจะม็อกอัพให้ด้วยเนาะแต่เคสเนี้ยไม่ได้แก้เยอะ แค่ทำให้มัน ถูกต้อง เสมกันใช่ไหม ถูก คะ ต้อง ให้มันเป็น แล้วก็ บบ ในเรื่องสีเพราะฉะนั้นตรงจุดเนี้ยแทบจะไม่ใช่จุดที่คนไข้คอนเซิร์นเลยก็จะขออนุญาตรวบขั้นตอนทีเดียวนะ ได้ ค เล รับ ยค่ะโอเคลุย ใส่ในไก่เดียวได้ไหม ได้ค่ะ อันนี้ใส่ได้นะ ได้ค่ะ ไม่ต่างจากเดิมมากมันต่างแหละแต่ไม่เยอะ ใช่ซึ่งอันเนี้ยแค่แสโนนก็ทำให้ฟันไม่แตกแล้วนะ ถูกต้องค่ะ โอเคงั้นก็โอเคแล้วค่ะคุณหมอ ได้ค่ะ คือพูดไม่รู้เรื่องเลย วันนี้มาใส่วัสดุตัวจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปเจอคุณหมอกันค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะ ดีค่ะ อยู่ครบทุกซี่เลยค่ะคุณหมอ เก่งมากเลยว่าดูแลดีมาก ยินดีด้วยครับ แล้วก็อาการเป็นยังไงบ้างคะหลังตอนใส่เทมช่วงแรกๆโอเคไหม ถ้าเรื่องความสวยงามคือชอบมากเลยค่ะ อ่า คุณหมอรู้สึกว่าภูมิใจในการยิ้ม แล้วก็มีการฝึกยิ้มนิดหน่อย เพราะว่ามันมีเหมือนรูปฟันที่มันแบบถูกปรับก็พยายามแบบฝึกยิ้มหน้ากระจก แล้วก็รู้สึกว่ามัน ชอบเล มั่น ย ใจใช่ค่ะมั่นใจขึ้นมากเลย ทีนี้คำถามคือหลังใส่ตัวชั่วคราวเนี่ยเนื่องจากเคสเราเนี่ยเราเกือบเดือนเลยเนาะ ใช่ค่ะ กว่าจะได้ใส่ ใช่ ปกติเนี่ยจะประมาณ2 อาทิตย์ช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์แรกเนี่ยไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหมคะ นิดหน่อยค่ะ เต็มที่อาจจะเป็นการเสียวฟันจับ นิดนึง ใช่ใช่ แต่พอนานวันขึ้น อาการเหล่านี้จะมากขึ้น ใช่ค่ะ บางตำแหน่งจะเป็นแบบการเสียวแบบถูกสัมผัสแล้วก็เสียว แต่ว่าไม่ได้แบบว่าเสียวค้างเป็นนานๆแบบนั้นค่ะเหมือนแบบถ้าไปโดนเขาก็จะเสียวฟัน แต่ว่า โอเค มันจะมีจุดหนึ่งที่ กัด ถ้ามีการ โดนแล้ว แบบกดเช่นเคี้ยว แค่1 ทีปุ๊บมันจะปวดลงไปแบบปวดแบบ ปวดเลย นะครับอันนั้นน่าจะเป็นอาการของการปวดเหงือกนะครับ อ๋อค่ะ เพราะว่าตำแหน่งที่เราทำเนี่ยบางทีเราทำเนี่ยไปถึงซี่ฟันกรามน้อย ค่ะ ซึ่งตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งที่เคี้ยว เวลาเคี้ยวแล้วตัวชั่วคราวต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ยึดกาวแบบจริงจังอะไรขนาดนั้น นั่นหมายความว่าเลยอาทิตย์2 อาทิตย์มันจะเริ่มรั่วแล้วพอมันเริ่มรั่วมันขยับได้พอมันเคี้ยวปุ๊บมันกด จริงๆ พอมันกดลงมาที่เหงือกเนี่ยมันจะมีอาการปวดได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นวีเนียเนี่ยจริงๆต้องแบบ2 อาทิตย์เป๊ะๆจะสวยเลย จะดีที่สุดใช่ไหมคะ บางคน2 อาทิตย์นะ หลุดตลอดเลยก็มีนะ หลุด ต้องบอกว่า แล้ว คนไข้ เหรอ ดูแลดีมาก อันนี้ชมเลยนะ หนูกินไก่ทอดด้วยนะคะคุณหมอ ไม่ตายแสดงว่าของเรายืดดีเหมือนกัน เราก็ชมตัวเองด้วย หนูแบบเวลากินหนูจะเงยหน้าให้มันแบบไปเป็นแบบซี่ไทย อ่า ๆแล้วก็เคี้ยว งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะใส่ยาชานะคะรอบที่แล้วเนี่ยก่อนฉีดพี่หมอใช้ยาชาตัวป้ายนะครับตัวนั้นเป็นของผู้ใหญ่แล้วก็บางท่านที่มีอาการแพ้นิดหน่อย พวกนี้เป็นครั้ง2 ครั้งหายนะครับ อืม แต่ว่ารอบนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยาป้าย เป็นแบบของเด็กให้จะนุ่มนวลแล้วก็โอกาสแพ้ก็จะน้อยกว่า แต่ว่าการชาที่เข็มจิ้มลงไปเนี่ยอาจจะยังมีอยู่นิดหน่อยจะไม่เท่าอันนั้น แต่เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวจะป้ายยาชาเด็กให้นานนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เพราะนี่ของเด็กเลยนะ ก็ค่ะเด็กเลย เนี่ย ใช่ไหมคะวิเอ็นดู ดม โอ้โหกลิ่นเหมือนแบบเป็นยาสีฟันฟัว ใช่ อะไรแบบนี้นะคะ ไม่หลอกเด็กเลยเนี่ย ไม่หลอกเด็ก นะครับได้เหมือนกันนะครับก็วันนี้เดี๋ยวรู้สึกนิดนึงแลกมากับอาการหลังทำแล้วเหงือกเราสบายกว่า โอเคกว่า อืม ใช่ๆๆ เราเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ค่ะ โอเค มา อันนี้คือการใช้งานยังไงคะคุณหมอ ก็เลี่ยง จริงๆใช้งานได้ปกติเหมือนฟันธรรมชาตินะคะ แต่โดยส่วนตัวพี่หมอก็มองว่าฟันธรรมชาติก็ยังหักได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวีเนียในช่วงแรกๆมันมีการเปลี่ยนแปลงการตกในบางจุด ต้องฝึกเยื้องฝึกอะไรใหม่ เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ย
ประมาณเดือนแรกเนี่ยก็กินอาหารได้ปกตินะคะเลี่ยงการกัดขบฟันหน้าไปก่อนนะ ค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณกรณ์สวัสดีนะคะ ดีค่ะ เคสนี้นะครับว่าวันนี้เป็นวันรีเช็ควีเนีย ค่ะ การทำวีเนียเสร็จเนี่ยก็ต้องมาเช็คอัพด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้ดูสภาพฟันเป็นยังไงบ้างเล่าสาเหตุอาการหลังทำเป็นยังไงบ้างมีการปรับแก้ตรงไหนนะครับอ่ะเป็นยังไงบ้างครับ ก็จริงๆเอาเรื่องความสวยงามก่อนคือแบบชอบมากค่ะ อ๋อ ชอบแบบยิ้มแบบดูตัวเองตลอดเวลาค่ะอันนี้แบบไม่อวยนะคะคุณหมอแล้วก็ในเรื่องการแบบเคี้ยวเรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คือก่อนทำเป็นคอมโพสิตมาในระยะเวลานานใช่ไหม ครั คะ บ เราก็จะรู้ว่าเวลาเคี้ยวเราจะแบบมีความกังวลหรือแบบแยงๆอยู่นิด อ่า ๆ ฮะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะแตกง่าย อือฮึ แต่อันนี้มันเหมือนแบบมันเฟิร์มเหมือนฟันจริงเลยค่ะมันเรากล้าเคี้ยวมากขึ้น เรากล้าเคี้ยวอาหารละเอียดอะ เงา เงาจริงๆมันไม่ใช่แค่เงานะมันจะเป็นเงาที่เป็นเงาใสแบบว่ามีความโปร่งข้างในนิดนึงเหมือนฟันจริงๆอะ อืม ยิ่งปลายฟันนี่คือแบบธรรมชาติมาก อ่าฮะ ใช่สวยมาก ส่วนในเรื่องอาการต่างๆ อาจจะมีเรื่องตัวซี่ที่ 4 ข้างล่างค่ะทั้ง 2 ฟัน ครับ ใช่ที่มันจะมีความแบบติดจะเสียวๆปวดๆเวลาที่เราเคี้ยวของแข็งๆเยอะๆใช่สมมติกินไก่ทอดประมาณชิ้นที่ 3 จะเริ่มรู้สึกตึบๆแล้ว ใช่ นะครับวีเนียก็คือชิ้นงานบางๆแล้วยึดด้วยกาว ทีนี้เวลาเราก่อฟันไปเนี่ยเนื้อฟันก็บางคนเหลือบ้างเหลือน้อยแต่ละคนไม่เท่ากัน เวลายึดด้วยกาวเนี่ยหนึ่งก็คือเนื้อฟันที่เวลาเรากอมันจะบางลง เวลากอไปเนี่ยฟันถูกกระทบกระเทือน ซึ่งอันเนี้ยบางคนอาจจะมีการรู้สึกหรือไม่รู้สึก ถ้าบางคนรู้สึกเลยก็คือไม่รู้สึกเลยอย่างฟันบนเนี่ยไม่รู้สึกถูกไหม ซี่ ครับ อื่นไม่รู้สึกเลย แต่ฟันล่างเนี่ยมีแค่บางตี้ที่อาจจะต้องรู้สึกว่าเพราะว่ามันกอแล้วโพรงประสาทมันใหญ่เซนซิทีฟง่าย มันก็อาจจะมีได้อันที่ 1 2 คือกาวที่ยึดเนี่ยแน่นอนปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะมีคายความเป็นกรดออกมา ซึ่งอาการเหล่านี้จะค่อยๆหายไปใน 1-3 เดือน ส่วนใหญ่นะครับแล้วอาการดีขึ้นไหมครับจากวันแรกมาถึงวันนี้ ดีขึ้นค่ะอย่างแบบว่าวันแรก ๆ จะมีแบบปวดง่ายเสียวง่ายรู้สึกว่าไม่ค่อยส ต้อง บา กิ ย นยาเลย ใช่ ที่คุยกัน มี ใช่ไหม กินยาด้วย อ่า ใช่ค่ะ เนี่ย แต่ว่าช่วงหลังๆก็คือดีขึ้นใช่ ถ้าอาการค่อยๆดีขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่พี่หมอก็สันนิษฐานว่าส่วนใหญ่เป็นปฏิกิริยาของทางกาว ที่มันยึดไปเสร็จเนี่ยมันมีความเป็นกรดฟันระคายเคืองสักพักเขาจะดีขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่เคี้ยวแล้วแบบมีอาการเนี่ยพี่หมอก็ทำการปรับลดแรงด้วยเพราะว่าอย่างวีเนียเนี่ยจริงๆไม่ได้รับแรงนะแต่เวลาเราทำไปถึงซี่ฟันกรามน้อยเนี่ยมันเผลอเคี้ยวโดนอยู่แล้ว อ๋อใช่ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเขารับแรงได้น้อย เราก็ต้องปรับให้น้อยลงไปอีกนิดนึงเพื่อให้เขาสบายขึ้นนะครับแล้วก็ดูว่าการใช้งานจริงๆเป็นยังไงจริงๆหลักๆวีเนียมีแค่นี้เองแต่ โอ้แต่ว่า ที่เหลือก็คือนี่คนไข้น่ารักมากก็วันนี้มารับในกาด ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่รีเทนเนอร์ถ้าใส่ 2 อย่างนี้ตลอดเนี่ยวีเนียจะอยู่นิ่งตลอดหลายเคสที่ทำวีเนียกับพี่หมอไปเนี่ยผ่านไปปีแรกไม่เป็นไรนะ2 3 4 5กลับมารีเช็คไม่ตำแหน่งไม่ตรงฟันมันบิดนิดนึงเพราะฟันคนเราเคลื่อนได้ถูกไหมคะ ต่อให้ไม่เคยดัดฟันก็เคลื่อนได้เหรอ ใช่ อ๋อ เพราะฉะนั้นในมุมของพี่หมอเนี่ยก็มองว่าถ้าเราทำวีเนียเนี่ยการทำวีเนียเสร็จแล้วควรทำ2 อย่างคือไนท์การ์ดเพื่อฟันเพื่อป้องกันเผลอไปกัดโดน หรืออีกอันหนึ่งก็คือทำพวกรีเทนเนอร์เพื่อล็อกตำแหน่งฟันไว้ เราจะได้มีความสวยเงี้ยยาวนานเพราะจ่ายแพงนี่ถูกไหมครับ เพิ่มอีกนิดนึงซึ่งไม่ได้เพิ่มเงินส่วนใหญ่มันจะเพิ่มเรื่องความใส่ใจ เพราะว่าต้องใส่ทุกคืน ใช่ ก็แนะนำว่าทำ2 อย่างเนี้จะได้มีวีเนียอยู่แบบสวยๆกับเรายาวนานนะครับเพราะฉะนั้นความสวยงามฟันคนไข้ไม่ฟันพี่หมอเราต้องคุยกันหาจุดตรงกลางที่เราจะแนะนำว่ามุมตรงเนี้ยแก้เราจะสวยยังไงแต่ส่วนของคนไข้เนี่ยมี ความมั่นใจ ตรงไหนเราก็ต้องดึง2 อย่างมาแมทช์กันจริงๆสวยเรากับสวยหมอไม่เหมือนกันเนาะ จริงจริงจริง ใช่ไหม ซึ่งแบบว่าที่หนูศึกษามาก่อนหน้านี้ด้วยส่วนใหญ่ก็จะแบบอยากให้ทำขาวๆเลย อือฮึ แล้วก็ยาวๆเลย เพราะว่าเวลาที่แบบเหมือนสมมุติว่ามีคนเห็นแบบเนี้ยจะได้ทักเลยหรือว่าแบบคุณหมอเอารูปไปให้คนอื่นดูจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวหนูก็รู้สึกว่าชอบความเป็นธรรมชาติมากกว่า โดยที่มันไม่ต้องรู้สึกว่ามันต่างจากฟันเก่าสักเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยความสวยงามแล้วก็การใช้งานสามารถแบบแข็งแรงคงทนมากยิ่งขึ้นซึ่งปกติไม่ค่อยมีคลินิกไหนโอเคให้ทำแบบนี้ แต่ว่าของพี่หมอคือแบบดีมากจริงๆอย่างแบบว่าตอนแรกพี่บอกว่าให้ยาวกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมแต่เหมือนแบบก็ไม่ชอบฟันยาวมากขนาดนั้นก็บอกพี่หมอก็คือแบบไม่ฝืนทำม็อกมาแบบเป็นแบบที่ก่อนขอจริงๆอย่างเงี้ย เพราะว่าคอนเซ็ปต์ของพี่หมอนะครับก็คือฟันคนไข้คือของคนไข้เรามีหน้าที่แต่งเติมให้เขา
สวยมั่นใจในแบบของเขาเพราะว่าความสวยเนี่ยเป็นมุมมองและเป็นความมั่นใจทำวีเนี่ยเพื่อเสริมความมั่นใจไม่ใช่แบบว่า เพื่อพี่หมอโชว์ศักยภาพไม่ใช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 ่ ก็ฝากช่องทางติดต่อ ติดต่อก่อนเหรอ ใช่ โอเ คนดังไง อ๋อค่ะ IG @PingPingK นะคะ PIING หรือว่าใครแบบมีข้อสงสัยอะไรอ่ะปรึกษาก่อนก็ได้นะแล้วเดี๋ยวก่อนแบบค่อยแนะนำเบื้องต้นก่อนก็ได้เผื่อแบบว่ากลัวแบบทักไปหาคุณหมอแล้วจะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวก่อนแบบแนะนำให้ก่ นี่ อน ทำจริงรีวิวจริงนะครับก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานนะครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ